ดีเช้าวันจันทร์ทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา11:15 นาทีผมอยู่บ้านกำลังจะขับรถไปที่คอนโดผมเนาะสำหรับผมต้องเริ่มต้นวันด้วยถึงจะบอกว่าเริ่มต้นวันแต่มันก็ 11 โมงแล้วแหละ วันนี้ตื่นสายไปหน่อยก็สั่งกาแฟมาทุกคนเป็นลาเต้จากร้าน Base Coffee Roaster หอมนะอร่อยไม่ขมเลยแล้วก็ผมสั่งเป็นนมอัลมอนด์ด้วยก็จะมีกลิ่นอัลมอนด์นิดหน่อยแหละผมชอบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ชิโอพังเอาจริงไหมถึงวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมคนถึงคิดชิโอพังกันทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็โอเคแบบข้างในมันฉ่ำเนยก็จริงนะไม่รู้เห็นไหมคือมันฉ่ำเนยก็จริงนะแต่ว่าเหมือนกับไส้มันแอบจะแน่นไปนิดนึงคือมันต้องมีความแบบเป็นโพรงๆเป็นแบบไม่รู้สึกแน่นขนาดเนี้ยที่แบบผมเคยกินมาแล้วอร่อยนะถือว่าแก้ขัดได้ครับแต่ว่ากาแฟอร่อยซึ่งวันนี้เราจะพูดถึง IM กันสักตัว2ตัวละกันเนาะเป็น IM ที่ช่วงหลังผมใช้งานมาแบบแทบจะตลอดเวลาเลยไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วมันก็เป็น IM ตัวโปรดของผมณตอนนี้เลยก็คือ Gear Astral นะครับผมใช้งานมาประมาณเดือน2 เดือนแล้วมันคือ the best gaming IM ในราคาแบบ 10,000 เลยจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะซึ่งเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขับรถไปก่อนแล้วกันนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะรีวิวของในขณะขับรถนะครับเพราะงั้นก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะแต่ผมนั่นแหละอยากลองอะไรใหม่ๆนะครับไปคือผมพูดจริงนะคือตอนที่ผมได้เจ้าเอตัวนี้มาผมใช้งานมันทุกวันเลยเว้ยไม่ว่าผมจะแบบกลับบ้านระหว่างทางไปคอนโดหรือว่าระหว่างทางไปแบบกลับบ้านแฟนอะไรเงี้ยมันเป็น IM ที่แบบผมใช้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่เคยทำให้ผมแบบผิดหวังเลยทุกคนแต่คิดว่าก่อนอื่นเนี่ยผมต้องแนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนว่าไอหูฟังตัวเนี้ยแนวเสียงมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่ Harman Tuning มันจะไม่ใช่ V shape W shape อะไรพวกนั้นแต่ว่ามันจะเรียกว่า New Meta Tuning ทุกคนหลักการแล้วเอาแบบทฤษฎีนะมันคือ Target Curve ที่เบสมาจาก BNK 5128เป็น Diffuse Target เนาะที่ add bass boost เข้าไปนิดหน่อยเพราะว่าคนเราชอบเบสถูกไหมก็เลยแบบนะ add bass boost เข้าไปอันนั้นแหละคือ new meta tuning ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบ new meta เนี่ยกับพวกแบบ Harman tuning มันจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า Harman มันจะมีความที่เบสจะอุ่นๆแต่แบบอาจจะไม่ได้หนักมากใช่ไหมแต่มันจะมีความหนาเสียงกลางนักร้องจะถอยนิดหน่อยแล้วก็เสียงแหลมจะแบบจะพุ่งแบบสว่างมากเลยแต่ว่า new meta เหมือนกับว่าเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติของเสียงหูมนุษย์เราชอบแบบไหน New Meta มันก็จะให้เสียงประมาณนั้นแล้วทีนี้ Astral ตัวนี้เนี่ยที่เป็น New Meta เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงถูกไหมนิยามของผมก็คือมันเป็นเสียงที่ aggressive มากๆนะครับไดเวอร์ที่เขาใช้มันจะเป็น Hybrid 1 DD 6 BA มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเสียงที่ผมพูดว่า aggressive ก็เพราะว่าเบสเนี่ยจะมาเยอะมากๆแบบคุณจะรู้ถึงแบบลูกของเบสแบบแน่นอนแต่ว่ามันจะเป็นเบสที่มาไวไปไวลงแน่นแต่ลงไม่นานทุกคนซึ่งผมพูดในตอนคลิปรีวิวเจ้าตัวไอโซโลมอนไปแล้วว่าผมชอบเบสที่มันเก็บตัวไว้ใช่ไหมซึ่ง Astral ทำตรงนี้ได้ดีเผลอๆจะดีกว่าโซโลมอนด้วยนะครับเสียงกลางหวานมากไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงผมก็แฮปปี้กับ Astral มากแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยคือมันแบบมันโคตรจะดีดีเทลเยอะมากอย่างคุณทิมมี่ก็ยกให้เป็นแบบ one of the most detail IM ในราคาประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งผมก็เห็นด้วยเป็น IM ที่แบบมีดีเทลที่เยอะมากๆแล้วก็มีความโปร่งที่เยอะมากๆนะครับแบบช่วงตั้งแต่ประมาณแบบ 15K ขึ้นไปมันจะแบบไม่ค่อย reset down มันจะแบบทอดตัวไปไกลมากมันทำให้ feeling ในการรับรู้ของเรามันแบบมันเหมือนมันกว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าผมเอาตัว Astral เนี่ยไปเทียบกับSM4 นะครับมันเบสของ Astral เนี่ยจะเยอะกว่าพอสมควรจะลงแน่นในขณะที่ SM4 มันจะลงแบบหนาๆก็เป็นแบบแนว Harman Tuning เนาะเสียงกลางดีกว่า SM4 แล้วก็เสียงแหลมอาจจะแบบไม่ได้สว่างเท่า SM4 แต่ว่า Technicality ต่างๆแบบรายละเอียดของเสียงเล็กๆน้อยๆมันจะดีกว่าเยอะมากๆเลยทุกคนคือณตอนแรกเลยผมก็เป็นคนที่ sensitive กับเสียงแหลมพอสมควรแบบผมจะไม่ชอบเสียงแหลมทุกคนแต่ช่วงหลังมาผมแบบเปลี่ยนมาใช้ Aria Stealth มั้งซึ่งมันก็เป็น full size เพลนหน้าที่เสียงแหลมค่อนข้างเยอะแล้วฟังไปฟังมาผมค่อนข้างจะชอบเว้ยแบบมันคือด้วยความที่จูนนิ่งมันแหลมบางตัวที่มันแหลมมันจะทำให้ sound stage เวทีเสียงมันจะกว้างขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าคุณจะไม่เจอแนวเสียงอะไรก็ตามที่มันอุ่นเบสเยอะแล้ว sound stage มันจะกว้างตาม
เพราะว่า sound stage ที่กว้างส่วนใหญ่ของหูฟังส่วนใหญ่นะมันจะมากับแหลมที่เยอะอย่างแบบ HD 800S Aya Stealth รวมถึงตัว Astral ก็เหมือนกันคือถ้าให้ผมสรุปโดยรวมของแบบแนวเสียงของ Astral มันคือเป็น all rounder มากๆคุณอยากฟัง K-pop เหรอก็สามารถฟังได้ผมฟัง K-pop ประจำอยู่แล้วน้องนิวจีนวง K-pop ใหม่ๆก็ฟังประจำอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะฟังแจ๊สฟังบลูเหมือนแบบจอห์นเมเยอร์ก็สามารถทำได้จะฟังเพลงแบบที่มันเป็นดนตรีสดไปเลยที่เขาอัดสดมาก็สามารถทำได้มันให้ feeling ที่แบบ immersive มากพอที่ทำให้เราแบบรู้สึกดีถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ AM ก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้มันมีความที่เสียง aggressive อย่างที่ผมบอกไปเลยเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบกับเสียงแนวนี้เท่าไหร่รู้สึกว่ามันฟังยากมันจะแบบไม่ค่อยรีแลกซ์อะไรทำนองนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังอยากได้แบบหูฟัง New Meta อย่างนี้อยู่แต่คิดว่ารับไม่ได้กับเสียงแหลมประมาณนี้ก็แนะนำเป็น Geely Air KE4 นะครับเป็นรุ่นที่ราคาถูกกว่า Astral ประมาณ 3-4,000 บาทหรือประมาณ 6-7,000 นะครับแต่ว่าทั้งเบสทั้งเสียงแหลมเนี่ยมันจะฟังง่ายกว่ามากๆคือเบสมันจะไม่ได้เยอะมากแล้วแหลมก็จะไม่ได้เยอะมากคุณสามารถไปต่อยอดด้วยการ EQ มันมากขึ้นไม่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันสามารถทำให้มันดีขึ้นได้เพราะงั้นลองไปชั่งใจดูดีๆว่าคุณอยากลอง New Meta ไหมถ้าอยากเอาเซฟก็ KE4 แต่ถ้าอยากเอาสุดไปเลยก็Astral ทุกคนแต่ว่ามันมีข้อหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนแล้วกันเผื่อใครที่แบบซื้อ Astral ไปแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำไมมันถึงไม่เป็นตามที่ผมบอกคือเสียงมันแบบไม่ได้ aggressive ขนาดนั้นนะเพราะว่า Astral เนี่ยจะมี dynamic ที่ค่อนข้างจะเยอะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปิดในระดับเสียงที่มันดังพอประมาณนะมันจะให้ดีเทลแหลมๆดีเทลเสียงกีตาร์เล็กๆเสียงนกเสียงกาเวลาคุณเล่นเกม Open World อย่างเงี้ยมันจะมาครบมันจะมาชัดกว่ามากๆซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดซื้อไปจริงแล้วอยากให้เปิดในระดับเสียงที่มันดังมากพอแล้วกันอย่าเปิดเบาไม่งั้นคุณจะแบบไม่ได้ประสิทธิภาพของ Astral แบบเต็มรูปแบบอันนี้ผมแนะนำไว้แล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยต่อกันที่ตอนถึงคอนโดแล้วกันเนาะรอบนี้ผมว่าจะขึ้นไปถ่ายที่บนดาดฟ้าของคอนโดนิดนึงแล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศรู้สึกว่าบางทีถ่ายห้องอย่างเดียวมันก็แอบเบื่อเหมือนกันนะแบบอยู่แต่ในห้องอะไรอย่างนี้ก็อยากไปทัดกราสบ้างนะครับอยากไปแตะหญ้าบ้างก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่อยู่คอนโดแล้วกันนะครับ Girl, you got me down so bad. I can't say enough. She pull up with that new thing. Please don't fall in love, 'cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain, can't be nothing. 'Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush on you. I just wanna be your only crush on you. I'm not the type to keep it in, read it out to your mind. Let me tell you how I got it. มาตอนนี้เราก็อยู่บนอะไรนะตอนนี้เราก็อยู่ตรงดาดฟ้าคอนโดผมนะทุกคนตอนนี้เขามึงกับพี่พนักงานเขากำลังแบบโรยตัวเช็ดแบบกระจกอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยให้พี่เขาทำงานไปนะครับเราก็ถ่ายคนเราเนาะเรามาต่อกันจากที่ค้างไว้ตอนขับรถเนาะคือผมคิดว่าจุดที่โดดเด่นที่สุดของเจ้าตัว Astral เนี่ยมันคือเรื่องของการเล่นเกมมากกว่าเว้ยเพราะว่าเอาจริงคือผมไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นแบบ the best IM for gaming ในราคาต่ำกว่าหมื่นหรือว่าอะไรแบบนั้นนะเพราะผมรู้สึกแปลกเว้ยถ้าเกิดว่าผมจะต้องพูดว่าตัวนี้ดีที่สุดในราคานั้นๆแต่ผมยังไม่ได้ลองทุกตัวผมก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกปะทำไมเราถึงบอกว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีทั้งที่เรายังไม่รีวิวของเก็ตไหมก็นะเอาเป็นว่ามันดีมากๆแล้วกันแล้วถ้าเกิดให้เลือกสักตัวจะซื้อสักตัวในปี 2025 เนี้ยผมคิดว่า Astral น่าจะเป็นตัวเดียวที่ผมซื้อแล้วกันแบบไม่ว่าจะฟังเพลงหรือว่าจะเล่นเกมโดยเฉพาะการเล่นเกมคือสุดยอดมากครับทุกคนคือนอกเหนือจากตัวจูนนิ่งของเขาที่มันโปร่งมากแล้วเนาะที่ผมพูดไปนะครับมันเป็นหนึ่งใน flawless Imagine เท่าที่ผมเคยได้ลองมาเลยเพราะว่าอย่างเอาแค่แบบตอนเอาแบบกันเพลย์ก่อนแล้วกันเนาะตอนพูดแบบเล่น Apex อะไรเงี้ยผมจะยกตัวอย่างไปพวกแบบลัมเพจอย่างนี้แล้วกันคือลัมเพจมันจะมีความที่มันเป็นแบบว่ามันจะมีความแน่นของปืนใช่ไหมซึ่งถ้าเกิด IM ของคุณมันมีความแน่นเสียงมันจะเหมือนเป็นระเบิดเข้ามาหาคุณแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเสียงอย่าง Blessing T แล้วกันที่ผมก็ชอบมากเหมือนกันมันจะไม่เชิงว่ามันจะเป็นลูกระเบิดแต่มันจะเป็นเสียงแบบใสๆโปร่งๆบอกไม่ถูกแต่ Astral มันจะเป็นเสียงที่แบบหนักมากด้วยความที่เบสมันหนักกันเนาะแต่ว่ามันหนักก็จริงแต่ว่ามันมาไวไปไวมากทุกคนเสียงมันไม่ได้แบบคงตัวอยู่นานแล้วมันดีตรงที่ปกติไอเสียงประเภทเนี้ยมันจะแบบทำให้ทิศทางมันขุ่นมัวนิดนึงแต่ว่า Astral มันไม่ได้ทิศทางทำให้ขุ่นมัวเลยเว้ยมันทำให้ผมมั่นใจกว่าเดิมซะอีกว่าประตูอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วการ
แยกเลเยอร์ทุกคนแบบสมมติว่าถ้าตัวอยู่ชั้น2เราอยู่ชั้น1เนี่ยเราก็สามารถพูดได้ว่าตัวชั้น2นะไม่อยู่ชั้น3นะคือ Astral มันดีถึงขนาดที่ว่า Rising 3เป็น IM ที่ผมชอบมากไม่ว่าใครจะพูดว่ามันดีไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ณตอนเนี้ยผมคิดว่า Astral แทนที่ Blessing T ได้แบบง่ายๆเลยเว้ยด้วยความ versatile ของมันที่มันมากกว่าเสียงฟังเพลงดีกว่าดูหนังดีกว่าแล้วก็แน่นอนเล่นเกมก็อาจจะดีกว่านิดหน่อยไม่ได้เยอะกันมากแค่มันแบบอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนวงกว้างๆได้มากกว่านะครับซึ่งการแยกตำแหน่งนะครับเอาแค่แบบ IM ที่ผมเคยรีวิวมาในช่องเนาะที่ดังๆเลยนะคือ AW 300 Just Defiant Simgod Supreme 4 Blessing 3ไม่3ไม่เคยรีวิวดีกว่า หรือว่าแบบทาง Gym Origin อะไรเงี้ยหรือแม้แต่ไอ้50,000ที่ผมเพิ่งรีวิวไปโซโลมอนไม่มีตัวไหนที่ชนะ Astral ได้ถึงแม้มันจะราคาแค่10,000เดียวแต่มันตบทุกอย่างคือมันโดดเด่นทุกเกมทุกคนคืออย่าง EDU 300เสียงมันจะอุ่นใช่ไหมมันจะไม่ได้โปร่งมากใน Valorant หรือว่า CS อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าใน Apex อย่างเงี้ยบางทีเสียงมันอยู่ในย่านแหลมนิดหน่อยในบางปืนในบางสถานการณ์เนาะคุณอาจจะต้องไป EQ แหลมให้มันขึ้นเพื่อให้เสียงชัดเจนขึ้นแต่เจ้าตัว Astral มันแค่ดีไปหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเอาไปเล่นเกมไหนผมก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าผมมีปัญหาในการแยกทิศทางเลยทุกคนเพราะงั้นย้ำอีกทีตัวที่ผมเคยรีวิวมาทั้งหมดนะในช่อง IEM อย่างเดียวนะครับไม่รวม headphone เนาะ Astral คือ the best IEM ไม่ว่าจะทางมิวสิกหรือว่าเกมมิ่งก็ตามครับคือมันอาจมีตัวที่มันดีกว่า Astral แหละในเรื่องของการแยกทิศทางแต่ว่าเอาจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ยอมแลกคุณภาพเสียงกับการแยกทิศทางที่มันอาจจะดีขึ้นเพียงแค่ 5-10% เก็ตป่ะเพราะว่ามันก็ทำได้ดีมากๆแล้วถ้ามันดีกว่านี้ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะดีไปมากกว่านี้ได้ยังไงนะครับในเรื่องของการแยกทิศทางเนาะแต่ว่าจุดเดียวนะที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเบรกหลายๆคนที่ทำให้บางคนอาจจะไม่ชอบเนี่ยก็คือเรื่องของความสบายในการสวมใส่นี่แหละด้วยความที่เชลมันใหญ่เนาะนอสเซลก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับแอบกลางๆไปใหญ่ด้วยซ้ำมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่รู้ดิแบบคันๆอาจจะแบบใช้ไป1ชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะต้องถอดมาเป็นพักๆอะไรอย่างนี้ผมเองก็ต้องถอดมาทุกชั่วโมงเว้ยถึงแม้ว่าเสียงมันจะดีแค่ไหนก็ตามแต่นี่เป็นจุดเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากนิดนึงนะแต่มันก็อยู่ที่แล้วแต่คนนะอันนี้แค่หูผมนะครับถ้าเกิดได้ลองเองเป็นไปได้เนี่ยไปลองที่ร้าน Soundaholic ของ MRT พระราม 9ก็ได้เขามีขายอยู่นะครับแล้วก็น่าจะมีให้ลองด้วยไปลองก่อนซื้อเพราะว่ามันไม่ใช่ IM ราคาถูกทุกคนร้านไม่ได้ส่ง IM ตัวนี้ให้ผมนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้าน Soundaholic นะครับแค่แนะนำต่อเฉยๆทีนี้ถามว่าคุณควรซื้อขนาดนั้นไหมก็ลองไปถามดูตัวเองก่อนแล้วกันว่าคุณงบถึงประมาณ 10K ถ้าโปรโมชั่นก็อาจจะเหลือ 9,000 อะไรอย่างนี้เนาะแล้วคุณชอบเสียงที่มัน aggressive ขนาดนี้ไหมเบสเยอะแต่เก็บตัวไว้นะแต่ว่าแหลมคือเยอะมากทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแหลมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ IM สำหรับคุณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณหาเพียงแค่ the best IM for gaming ในงบประมาณ 10,000 เนี่ยที่ได้ทั้ง music ได้ทั้ง movies entertainment gaming นี่คือ the best เท่าที่ผมจะหาได้ณตอนนี้และเท่าที่เคยได้ลองมาแล้วเว้ยทุกคนถ้าเกิดสงสัยอะไรถามด้านล่างได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การซื้อทั้งช่องทางต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไว้ทางด้านล่างแล้วกันเนาะเพื่อในไทยของหมดนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเหมือนฝนจะตกด้วยค่อนข้างจะครึ้มๆ